แล้วนะคะถ้าเป็นทริปไฮกิ้งอย่างนี้นะคะก็ต้องเชิญเพื่อนปอนค่ะวันนี้เรามาไฮกันที่ไหนเนี่ยเรามาที่ Bridge to Nowhere Bridge to Nowhere แปลว่าเป็นสะพานที่ไม่รู้จะไปที่ไหนไปนะถึงก็อยู่ตรงนั้นอะสะพานแล้วก็แค่นั้นอะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าสะพานเนี้ยหินขนาดไหนเพราะว่าวันนี้บอนนี่บอกว่า16ไมล์นะคะก็10ไมล์ไปกลับก็ประมาณ10กิโลป่ะไม่12เกินเพราะว่า14กิโล1 ไมล์เท่ากับ 1.8 1.6 งั้นเดี๋ยวไปคาลคูลเลตมาให้อีกทีแล้วกันนะคะว่า15 โลมั้ง15 โลโดยประมาณงั้นเดี๋ยวเราต้องรีบเดินไปก่อนแล้วค่ะก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแล้วก็วิวสวยๆมาฝากนะคะไปเทรลนี้โหดมากนะคะเพราะดูป้ายค่ะนักท่องเที่ยวอย่างเราถ้าไม่สนใจอ่านนี่เนื้อเป็นป้ายล้างนี่คือป้ายเขียนว่า Welcome to San Gabriel Canyon นี่คือที่ที่เราจะไปนะคะโอเคไปเลยค่ะเส้นทางนี้ถ้าเพื่อนๆจะตามมานี่นะคะก็ดูจากวิดีโอซินดี้แล้วมาทางเส้นนี้นะคะอย่าหลงนะคะเส้นทางการเดินตอนนี้เริ่มขึ้นภูเขาแล้วค่ะไม่ใช่เป็นทางเดินแบบถนนกว้างละอันนี้เดินในป่าสดร่มรื่นค่ะอย่างเงี้ยโอเคเลยแต่อากาศเย็นอยู่นะคะวันนี้แดดก็ยังไม่ออกอากาศสดชื่นมากหอมด้วยหอมต้นไม้สถานการณ์หลงป่านะคะอยู่ในกลางดงอะไรอย่างแล้วก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันรกมากเหมือนแบบไม่มีเทรลอะไรนี่นะคะการเดินเทรลที่มันยาวๆเนี่ยแล้วก็อยู่ในภูเขาเนี่ยเราควรจะต้องมี navigation แอปนะคะทีนี้จะต้องไปหาทางออกไปก่อนนี่เราจะต้องไต่ตามเขาไปนักไทยมือสมัครเล่นคันละถูกแล้วเป็นการบาลานซ์ตัวในการข้ามน้ำนะคะต้องมีบาลานซ์หน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันช็อตนี้แล้วค่ะว่านางจะตกลงไปในน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวซินดี้ให้จังหวะก่อนสวยค่ะสวยเดินข้ามน้ำไปข้ามน้ำมากันอยู่เนี่ยค่ะหลงกันไปซ้ายขวางงกันไปหมดแล้วแต่สวยค่ะสวยหลงไปก็ยังได้ถ่ายรูปอยู่นางไปถึงฝั่งแล้วซินดี้แล้วค่ะทีนี้ประสบการณ์ชีวิตค่ะปีนเขากันโดยที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยค่ะกลัวกันมากข้างหลังที่ฉันมีจูออน
ตอนแรกเป็นเลี้ยงผาตอนหลังกลายเป็นจูออนแล้วก็หวังว่าคลิปนี้เราจะได้ไปเจอ Beach of Nowhere นะคะ ตอนนี้ซินดี้ต้องเอาชีวิตรอดก่อน นี่พากินนะเป็นซูไวเวอร์ ในที่สุดนะคะ เราก็มาถึง destination Beach of Nowhere แต่เราได้ผ่านประสบการณ์การปีนเขามือเปล่าเท้าเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปสัมภาษณ์บอนนี่นะคะ หลังจากที่เราดูสะพานว่าวินาทีที่เธอเนี่ยมีความรู้สึกในการต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็ทัวร์เนี่ยเป็นยังไง เอาง่ายๆนะขับเครื่องบินมา100 กว่าชั่วโมงไม่เคยปวดขาปีนที่เนี่ยขาสั่นปั๊บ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 มันอยู่ตรงกลางมันจะลงก็ไม่ได้ มันจะขึ้นก็ไม่ได้เพราะหินมันก็ร่วงตลอดเวลา ซินดี้มีคลิปวิดีโอเลี้ยงผาก็เลี้ยงออนตอนแรกเป็นเลี้ยงผาน่ารักอะตอนหลังกลายเป็นออนน่ากลัวมากเดี๋ยวซินดี้จะลงคลิปวิดีโอไว้นะคะแต่ตอนนี้ ใครจะจีบเรามองกันภาพขึ้นมาขึ้นมาไม่เอา ตอนนี้เรามาดูฟิวชั่นโนแวร์ดีกว่าค่ะเย้ถึงแล้ว เราก็ปีนป่ายกันมาถึงเนี่ยนะคะ ทีนี้ก็ขากลับก็สรุปเรามาเนี่ยเราใช้เวลาไป4 ชั่วโมงครึ่งขากลับน่าจะเร็วกว่านี้นะคะ เพราะว่าเราค้นพบเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว แต่ว่าหลังจากนี้เราคงจะต้องไปหาอะไรทานที่ให้พลังงานเยอะๆค่ะแบบจำพวกโปรตีนเดี๋ยว ตอนนี้นะคะบัฟเฟ่ต์อย่างเดียวค่ะ บุฟเฟ่โอเค แค่นี้อย่างเดียวค่ะ all you can eat เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราจะได้ไปลงเอยกันที่ไหนค่ะตอนนี้ซินดี้ขอตัวหาทางกลับก่อนนะคะ แล้วก็ขอไปส่งคุณแม่ทานด้วยนะคะที่รอดชีวิตมาได้ โอเคค่ะ ชีวิตมาได้ ในที่สุดเราก็เห็นมุมสะพานแล้วค่ะ เดินเลยสะพานมาอีกหน่อย เราก็จะได้พบมุมที่สวยตะการตา แล้วเราก็สามารถโดดไปที่จำได้นะคะที่สะพานนี้ หวังว่าวิววันนี้นะคะ แล้วก็ที่ผ่านลูกบอลแบบนี้ เพื่อนๆจะประทับใจกันนะคะ ถ้าชอบ ถ้าชอบอะไรแบบนี้นะคะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยค่ะว่าอยากให้ซินดี้ไปผจญภัยพาเพื่อนๆไปกินไปเที่ยวที่ไหนซินดี้ก็จะพาเพื่อนปอนเพื่อนตาลแล้วก็เพื่อนร่วมทีมทำคลิปวิดีโอกับซินดี้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้เราได้วิวสวยงามมากแล้วก็สนุกมาก เดี๋ยวเราจะหาอาหารทานกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะซินดี้ก็มาถึงชาบูย่าบัฟเฟ่ค่ะร้านนี้เป็นร้านโปรดของหลายๆคนนะคะซินดี้เลือกมาร้านนี้เพราะอะไรเอ่ย เพราะหิวมาก หิวมากด้วยแล้วอยู่ใกล้บ้านด้วยแล้วก็ ใช่ น้ำซุปร้านนี้อร่อย แต่ว่าตอนนี้นะคะสภาพเปิดบัฟเฟ่ด้านในเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันเลยค่ะว่าราคาบัฟเฟ่เท่าไหร่มีอะไรให้กินบ้างวันนี้แล้วตัดบัฟเฟ่ได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ซินดี้กลับมาหลังจากโควิดนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่าหิวแล้ว โอเคค่ะ เข้ามาด้านในนะคะซินดี้ก็เพิ่งค้นพบว่าที่ตรงสลัดบาร์ที่เราเคยไปตักเอาน้ำจิ้มนู่นนี่นั่นได้เนี่ย ฮัลโหล how are you เขาไม่ให้เราเดินเข้าไปแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการซอสต้องการผักต้องการน้ำจิ้มอะไรเนี่ยเนี่ยค่ะพนักงานเขาก็จะมาให้แบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะลักษณะการทำเป็นบัฟเฟ่ต์ของที่เนี่ยก็เปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ ก็คือเลือกเนื้อได้เหมือนเดิม แต่ว่าก็คือรอบนึงเนี่ยได้คนละ2 เนื้อ แล้วก็ผักเนี่ยคือต้องสั่งโดยคิดเอาแล้วก็เลือกน้ำซุปคนละอันนะคะ ราคาตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ ถ้าเกิดเป็นลันช์24ถ้าเกิดเป็น นี่เรายังทันร้านใช่หรอ ไม่รู้เราไม่รู้ว่าเราได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราก็ลองถามมาดูนะ ร้าน24 เหรียญ23.99 แล้วก็ดินเนอร์29.99 ใช่ แล้วก็น้ำซุปเนี่ยค่ะตามนี้เลยค่ะ ก็เข้ามาดูเมนูเนื้อสัตว์ก็มี10 แบบให้เลือก แต่ว่าทีนี้ด้านที่ต้องแปลกไปก็คือพวกเอาข้าว เอาผักนู่นนี่นั่นไข่เลยกิมจิแต่อันนี้เราต้องติ๊กเอา ใช่ อีกอันก็เอาไปแล้วก็น้ำจิ้มด้วยนะคะ แต่ว่าร้านนี้นะคะความอร่อยของซุปเราก็มาชิมกันดูหน่อยว่าหลังจากนี้เนี่ยจะรสชาติอร่อยแซ่บเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชมกัน ตอนนี้ซินดี้ก็ขอตัวไปสั่งก่อนนะคะ อันนี้คือมิโซะนะคะ อันนั้นคือพอกเบสใช่ไหม ใช่
เลยอ่ะมีพริกด้วย นี่ไงถึงบอกให้สั่งอันนี้ เดี๋ยวฉันชิมของเธอเอาถึงบัฟเฟ่นะคะ มาชาบูยะได้เลยนะคะร้านนี้ดังอยู่แล้วก็อร่อยด้วยมาแล้วค่ะคนละ2อย่างจัดไปแล้วก็น้ำซุปนะคะ ชิมแล้วค่ะของซินดี้มิโซะอร่อยเวอร์เลยค่ะอร่อยเวอร์เลยค่ะช้อนส้อมพลาสติกนะคะ ส่วนของปอนนี่นะคะน้ำซุปอร่อยมากสำหรับคนชอบทานเผ็ดไม่เผ็ดมากนะคะ แต่อร่อยมีรสชาติน้ำจิ้มเนี่ยค่ะมาเลยค่ะคนละถ้วย เรามีซอยซอสพอนซูซอสกูแม่ which is sesame seed แล้วก็เป็น อ๋อเย่เราได้คนละเซตเย่เย่ดีใจดีใจน้ำซุปร้านนี้นะคะผ่านค่ะดังนั้นชาบูนะคะถ้าน้ำซุปผ่านทุกอย่างผ่านไปแล้วค่ะเพราะว่าเราเอาทุกอย่างลงไปลวกแล้วเนื้อเขาเนี่ยนะคะสดใหม่นุ่มสั่งได้ไม่อั้นราคาไม่เกิน30 เหรียญเพื่อนๆมาลองกันดูนะคะและอร่อยมากค่ะน้ำซุปอร่อยมากชิมแล้วมือล้างยังเนี่ย ลองไปเลยค่ะ ผิวมากแต่แบบเดี๋ยวค่อยไปเข้าห้องน้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวซินดี้กับปอนเนี่ยก็จะขอตัวไปกินอาหารนะคะ แล้วก็เพราะเราหิวกันมากเราต้องการโปรตีนกันมาก ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ที่ซินดี้พาเพื่อนๆไปผจญภัยไฮกิ้งเสร็จแล้วมาหาของกินแบบนี้นะคะ กับปอนช่วยคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างนะคะ ว่าชอบยังไงตอนไหนและอยากให้เราไปทำอะไรที่ไหนอีก ส่วนถ้าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ซินดี้ด้วยนะคะ วันนี้ซินดี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ